หนาวจริงหนาวอีหลีอีหลอหนาวกระดอกระเดีย13 องศาเย็นเจี๊ยบเลี้ยงอาบน้ำนี่บ่ต้องเว้าถึงรอไปก่อนบอกให้น้ำรอไปก่อนพักการอาบน้ำไว้ก่อนโอ้ไม่สามารถเลยเย็นขนาดนี้สิอาบที่ต้องต้มน้ำอาบแล้วใครจะอาบน้ำต้มน้ำอาบ แต่นะจันพักไว้ก่อนพักเรื่องการอาบน้ำไว้ก่อนไม่ต้องพูดถึงกันเลยเรื่องอาบน้ำพักไว้ก่อนนะพักไว้ก่อนถ้าเย็นขนาดนี้นะ